วัสดีครับคลิปนี้มาชมรถพุทธซาซิกนะครับพุทธชิซาซิก135นะครับเกียร์ลิงดินแท็กเตอร์1 คันนี่ดินแหลกนะครับดินแหลกผมที่สร้างตึกสร้างบ้านนะครับเร็วเลยมาเล่นตรวจหม้อหรือเปล่าเนี่ยไปใส่นอรถบดครับเป็นพักแล้วนะเหลือแต่แท็กเตอร์นะครับลุยต่อมาแล้วมาแล้วคลิปนี้สั้นเองก็ได้ครับสวัสดีครับ